คลองน้ำไหลข้างบ้านไม่เคยห่างเช้าตื่นมาดูหมอกลงบางโพรงชีวิตคนบ้านป่าอย่างฉันเรื่อยมาปลูกทุเรียนหมอนทองริมเขาการยาวหวานหอมจนใครก็กล่าวเหงื่อทุกหยดรินลงกับบรรยากาศท่ามกลางหุบเขาและผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์ของอำเภอกาบังกลิ่นดินหลังฝนและเสียงน้ำในลำคลองเล็กๆที่ไหลพาดผ่านหมู่บ้านตางโงสร้างความชุ่มฉ่ำไปทั่วบริเวณท่ามกลางสวนทุเรียนและสวนยางพาราที่ตั้งเรียงรายตามไหล่เขาบังอาบูชายวัยกลางคนร่างกายกำยำจากการกรีดยางเดินเช็ดเหงื่อออกมาจากหลังบ้านพร้อมรอยยิ้มซื่อๆตามฉบับคนใจดีไอ้บูอาบูเว้ยอยู่หรือเปล่าวะเดี๋ยวผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเรียกสักพักอาบูเดินมาจากหลังบ้านว่ายังไงลุงผู้ช่วยลมอะไรหอบมาถึงบ้านผมเนี่ยเดินขึ้นเนินมาเหนื่อยๆเข้ามานั่งพักจิบน้ำชาในร่มก่อนไหมล่ะลุงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านยืนเท้าสะเอวพลางใช้ผ้าหมัดเทศโบกไล่ความร้อนตะโกนเสียงดังฟังชัดตามสไตล์คนแก่ที่มีอำนาจในหมู่บ้านไม่ต้องข้ามีธุระด่วนก็ลุงผู้ใหญ่บ้านนะสิให้ข้าแวะมาหาแกฝากมาบอกว่าจะมีคนจากกรุงเทพเดินทางมาที่นี่เขามาตามหาสมุนไพรตัวหนึ่งที่บังเอิญว่าแถวบ้านเราเนี่ยมันมีเยอะลุงผู้ใหญ่เขาเลยอยากจะฝากให้เองช่วยเป็นธุระดูแลแทนแกหน่อยบังอาบูขมวดคิ้วสงสัยเล็กน้อยพลางพยักหน้ารับคำอ๋อเรื่องสมุนไพรนี่เองว่าแต่เขามากันกี่คนล่ะลุงผมจะได้เตรียมที่หลับที่นอนถูกลุงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกระยับหมวกแววตาจริงจังขึ้นมาคนเดียวเองเป็นผู้ชายเห็นเป็นพวกคนมีความรู้เรื่องยาเรื่องสมุนไพรนั่นแหละเขาจะมาปรับปรุงสูตรยาอะไรของเขาเองด้วยข้าได้ยินมาว่าเขาเก่งเรื่องเครื่องสำอางที่ใช้ทาแล้วหน้าตึงชะลอความแก่ผิวพรรณเปล่งปลั่งอะไรพวกนั้นแหละข้าเองก็เข้าไม่ถึงเรื่องสวยๆงามๆพวกนี้หรอกแต่ลุงผู้ใหญ่บอกว่าอยากให้เขามาพักที่บ้านเองเพราะเองชำนาญเส้นทางป่าที่สุดแล้วเองจะว่ายังไงขัดข้องไหมบังอาบูหัวเราะเบาๆอย่างเป็นกันเอง ฉันน่ะไม่มีปัญหาหรอกลุงบ้านก็ว่างตั้งหลายห้องกว้างขวางพอจะรับแขกได้สบายๆอยู่แล้วว่าแต่เขาจะมาถึงเมื่อไหร่ล่ะลุงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเตรียมตัวหันหลังกลับพร้อมชี้มือไปทางถนนอีก2 วันแขกจะมาถึงข้าเลยต้องรีบมาแจ้งให้เองรู้ล่วงหน้าจะได้ปัดกวาดเช็ดถูบ้านรอไว้ก่อนงั้นข้าไปละเดี๋ยวอีก2 วันข้าจะพาคนจากกรุงเทพคนนั้นมาส่งให้ถึงหน้าบันไดบ้านเลยนะหลังจากเสียงตะโกนของลุงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเงียบหายไปในเงาป่าบังอาบูยืนมองตามพลางใยความคิดชีวิตที่เคยวนเวียนอยู่เพียงการกรีดยางและหาของป่ากำลังจะมีสีสันใหม่เข้ามาเยือนเขาเริ่มขยับตะกร้าเตรียมตัวขึ้นเขาเพื่อหาเก็บสมุนไพรชุดใหม่มาตากแห้มเตรียมไว้ขณะที่ลุงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็เดินดุ่มๆกลับไปตามทางเท้าแคบๆทิ้งไว้เพียงความตื่นเต้นเล็กๆที่เริ่มก่อตัวขึ้นในหมู่บ้านห่างไกลกลางหุบเขาแห่งนี้หน้าบ้านไม้ชายป่าของบังอาบู2 วันผ่านไปช่วงสายเกือบเที่ยงของวันอังคารแสงแดดรำไรส่องผ่านยอดไม้อังคารเดินทางมาถึงบ้านผู้ใหญ่บ้านก่อนที่ผู้ช่วยจะพาเขามาส่งถึงจุดหมายเพื่อพบกับเจ้าของบ้านคนใหม่อาบูเห็นแขกมาถึงก็วางมือจากงานยืดตัวขึ้นโชว์ซิกแพคเบาๆภายใต้เสื้อกล้ามตัวบางว่าไงครับลุงผู้ใหญ่ลมอะไรหอบมาถึงนี่ครับอาบูทักทายพลางปาดเหงื่อที่ซอกคอสายตาคมกริบจ้องมองแขกผู้มาใหม่ตั้งแต่หัวจรดเท้าอย่างพิจารณานี่ไงคนที่ข้าเล่าให้ฟังว่าจะมาขออาศัยอยู่กับเองจนกว่างานเขาจะเสร็จอ้าวคุณรู้จักกันสินี่คือบังอาบูหรือจะเรียกสั้นๆว่าบังบูก็ได้ผู้ใหญ่บ้านหันไปแนะนำชายหนุ่มร่างขาวหน้าหล่อตรงหน้าบูนี่คุณอังคารเข้ามาจากกรุงเทพจะมาวิจัยเรื่องสมุนไพรที่ข้าเคยบอกเองไว้นั่นแหละอังคารยกมือไหว้ทักทายตามมารยาทสวัสดีครับบังอาบูเสียงทุ้มนุ่มสไตล์คนเมืองดังขึ้นพร้อมส่งยิ้มสุภาพที่ดูสะอาดสะอ้านจนคนมองแอบหมั่นเคี้ยวในใจบังรีบคว้าเข้ามืออีกฝ่ายไว้ไม่ให้ไหว้ไม่ต้องไหว้ผมหรอกครับที่นี่เขาไม่ถือกันบังอาบูยื่นมือหนาไปกุมมืออังคารไว้แน่นบีบเบาๆเป็นการทักทายตามธรรมเนียมแต่สายตากลับสื่อความหมายบางอย่างที่ทำให้อังคารรู้สึกร้อนๆหนาวๆเดี๋ยวเอาสัมภาระไปเก็บข้างบนนะผมเตรียมที่ทางไว้เรียบร้อยแล้วว่าแต่กินข้าวมาหรือยังครับหรืออยากกินอย่างอื่นก่อนไหมอ๋ออังคารเขากินที่บ้านข้าเรียบร้อยแล้วเอ็งไม่ต้องห่วงข้ามาส่งแค่นี้แหละเดี๋ยวต้องไปทำธุระต่อ
ยังไงก็ฝากดูแลกันด้วยนะอ่ะนี่ข้าวสารอาหารแห้งที่ข้าติดมือมาให้ จะได้ไม่เป็นภาระเองจนเกินไปอาบูหัวเราะร่วนพลางรับของมา ไม่ต้องเกรงใจขนาดนั้นหรอกครับคนกันเองทั้งนั้นแต่ถ้าจะให้ดีข้าวสารขอเยอะๆหน่อยนะลุงผู้ใหญ่เพราะช่วงนี้ผมกินจุแถมมีแขกมาอยู่ด้วยสงสัยต้องใช้พลังงานเยอะหน่อยอาบูยิ้มกวนๆพลางยักคิ้วให้คนกรุงหนึ่งทีทำเอาคนฟังถึงกับหน้าร้อนเผากับคำพูดแฝงเล่ห์ไสนนั่นเองนี่มันเจ้าเล่ห์ไม่เปลี่ยนเลยนะเออเดี๋ยวบอกลุงผู้ใหญ่ให้ข้าไปละฝากด้วยล่ะเดินทางดีๆนะลุงระวังงูด้วยล่ะช่วงนี้ฝนตกงูกระปะมันดุแต่ระวังงูบนดินไม่พอระวังงูในกางเกงด้วยนะลุงอาบูตะโกนไล่หลังขำๆก่อนจะหันมามองอังคารที่ยืนเก้ออยู่ข้างๆอ้าวคุณยืนถือกระเป๋าอยู่ทำไมล่ะครับเอาของขึ้นไปเก็บสิยืนถือไว้แบบนั้นเดี๋ยวก็เมื่อยแย่หรอกหรืออยากให้ผมช่วยถือเอาไหมล่ะอาบูพูดไม่พูดเปล่าเดินเข้าไปประชิดตัวจนได้กลิ่นเหงื่อจางๆของชายหนุ่มชนบทมาผมช่วยเขาแย่งกระเป๋าจากมืออังคารไปถือไว้เองก่อนจะเดินนำขึ้นบ่าด้วยท่าทางสบายๆถึงปากจะเสียชอบหยอกให้คิดลึกแต่การกระทำกลับดูอบอุ่นและใส่ใจจนอังคารเริ่มไม่แน่ใจว่าการมาวิจัยสมุนไพรครั้งนี้เขาจะเจอต่อหรือเจอใจกันแน่บังบูมาดูใบของสมุนไพรชนิดนี้ดินี่คือใบของมันครับรากของมันจะเป็นหัวเลยและถ้าเป็นสมุนไพรตัวเดียวกันรากของมันจะเป็นสีทองจะมีกลิ่นเฉพาะตัวที่ค่อนข้างจะหอมในแบบสมุนไพรทั้งที่ยังไม่ได้ตากแห้งเคยเห็นไหมครับเขาก้มลงโชว์หน้าจอ iPad ให้ดูใกล้ๆจนไหล่เบียดกันเบาๆกลิ่นเหงื่อจางๆของชายหนุ่มในป่าทำให้อากาศเริ่มดูอุ่นขึ้นอ๋อมีสิถ้าต้นแบบนี้มันเป็นเถาวัลย์นะต้องเดินต่อขึ้นไปอีกนิดนึงก็จะเจออันนี้คือสมุนไพรที่อังคารหาใช่ไหมล่ะที่นี่ถ้าถามว่าเยอะไหมนี่น่ะมีแต่หายากคนที่นี่เรียกต้นอากาแล้วที่อังคารเรียกว่าต้นอะไรบางบูตอบพร้อมกับปัดปลอยผมที่ปรกหน้าอังคารออกเบาๆสายตาคมเข้มจ้องลึกลงไปในดวงตาของอีกฝ่ายนี่คือต้นว่านทองคำครับรากหรือหัวของมันจะเป็นสีทองถ้าเป็นสีอื่นไม่ใช่คุณสมบัติของมันก็คือเป็นสมุนไพรเย็นถ้าสกัดถูกวิธีจะช่วยเรื่องฝ้ากระและที่สำคัญทำให้หน้าแต่งตึงดูอ่อนเยาว์หรือเรียกสั้นๆว่าทำให้หน้าเด็กครับขนาดนั้นเลยเหรอไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ยไม่รู้เลยว่าที่นี่จะมีว่านอะไรนะทองคำอ๋อใช่เดี๋ยวบังพาขึ้นไปหาสักพักทั้งสองปีนขึ้นไปบนเนินเขาสูงท่ามกลางแดดอ่อนๆจนมาเจอต้นไม้ชนิดนี้อยู่บนนั้นจริงๆอาบูก้มลงขุดอย่างขมักเขม้นโดยมีอังคารนั่งยองๆช่วยอยู่ข้างๆบังขุดหมดแล้วแถวนี้นอกจากไปหาแถวอื่นแต่เวลามันไม่พอแล้วมันจะค่ำแล้วนะอันนี้อังคารรับไปสิอาบูนั่งยองๆยื่นว่านทองคำหัวอวบน้ำส่งให้แต่อังคารกลับนิ่งค้างไปเสียดื้อเพราะสายตาของเขาไม่ได้อยู่ที่สมุนไพรในมือแต่อยู่ที่อย่างอื่นที่โดดเด่นกว่าอ่ะมองอะไรอยู่ล่ะรับไปสิในจังหวะนั้นอาบูที่นั่งชันเข่าขุดดินอยู่เผยให้เห็นกล่องดวงใจที่อูบนูนใหญ่โตมโหฬารภายใต้กางเกงผ้าเนื้อบางอย่างชัดเจนมันดูหนักแน่นและดึงดูดสายตาจนอังคารเผลอกลืนน้ำลายอึกใหญ่อ๋อครับนั่งดีๆก็ได้นะครับบังอาบูใจหายใจคว่ำหมดเลย ดูดิครับมันจะระเบิดออกมาข้างนอกอยู่แล้วนั่นน่ะพูดพยายามทำเป็นทีเล่นจริงแต่สายตาเจ้ากรรมยังแอบชำเลืองมองส่วนโค้งเว้านั้นไม่วางตาอ๋อนึกว่ามองอะไร บังไม่ชอบใส่กางเกงในน่ะมันอึดอัดใส่เฉพาะบ็อกเซอร์ขาสั้นก็พอแล้วมันสบายกว่าทำไมคุณอังคารชอบดูของแปลกหรออาบูถามพลางขยับท่านั่งให้เข้าที่มากขึ้นสายตาที่ส่งไปดูเจ้าเล่ห์และท้าทายเปล่าก็แค่สายตาบังเอิญเหลือบไปเห็นเท่านั้นเองอังคารรีบปฏิเสธพลวันจนหน้าแดงซ่านก่อนจะบ่นอิบๆเสียงเบาคนอะไรไม่ชอบใส่กางเกงใน มิหนาละถึงได้ดูดุขนาดนี้พูดพึมพำอะไรบังได้ยินนะเดี๋ยวจับเข้าปากเลยนี่ อาบูยิ้มกว้างอย่างพอใจที่เห็นอีกฝ่ายเสียอาการกล้าเหรอผมเป็นแขกของบังนะอังคารช้อนสายตามองกลับแบบกวนๆแต่แฝงความใน
แขกก็แขกเถอะผิวขาวแบบนี้หน้าตาน่ารักจุ๋มจิ๋มแบบนี้ใครจะไม่ชอบล่ะสาวๆในหมู่บ้านมองตาเป็นมันเลยแต่บังว่าบังมองก่อนบังมีสิทธิ์ก่อนนะ ไปกลับบ้านได้แล้วแถวนี้งูกระปะเยอะระวังด้วยนะครับถ้างูกัดขึ้นมาละยุ่งเลยตอนแรกว่าจะให้ดูดพิษให้แต่ดูทรงแล้วบังคงต้องเป็นคนดูดพิษให้คุณอังคารเองมากกว่ามั้งนะอาบูทำหน้าทะเลยักคิ้วให้หนึ่งทีด้วยแววตาที่สื่อถึงพิษอย่างอื่นที่ไม่ใช่งูว่ายังไงนะครับอะไรดูดนะครับเปล่าไม่มีอะไร รีบกลับเถอะบังชักจะหิวอยากทำกับข้าวจะแย่แล้วงูกระปะแถวนี้คงตัวใหญ่น่าดูนะครับสายตาอังคารเหลือบมองตามพื้นดินพูดถึงงูความกลัวก็บังเกิดไม่ต้องกลัวหรอกครับตอนนี้มันยังไม่ออกมาหากินแต่อาจจะมีงูอย่างอื่นที่ตัวใหญ่กว่ากำลังอยากจะออกมาหากินอยู่ก็เป็นไปได้นะครับบังอาบูเดินไปพูดไปจริงเหรอครับบังงูอะไรอ่ะอยู่แถวๆนี้แหละตัวเท่าแขนเลยนะดำมาเยี่ยมเลยระวังด้วยนะจะไปเหยียบมันเชียวถ้ามันสู้ขึ้นมาเลยแย่เลย อังคารเดินตามหลังบังอาบูไปเงียบๆสายตายังคงจับจ้องอยู่ที่แผ่นหลังกว้างและช่วงล่างที่ขยับไหวตามจังหวะก้าวเดินอย่างว่าง่ายและดูเหมือนทริปหาว่านครั้งนี้เขาจะได้เห็นธงคำต้นที่ใหญ่กว่าที่ตั้งใจไว้อีกเสียด้วย หลังจากทั้งคู่ผลัดกันอาบน้ำจนตัวหอมฉุยบังอาบูก็จัดสำรับง่ายๆมีไข่เจียวฟูๆผักลวกจิ้มน้ำพริกบูดูและปลาแห้งทอดกรอบวางเต็มโต๊ะบังมองอังคารด้วยสายตาเอ็นดูพลางเอ่ยลองดูนะอังคารกับข้าวบ้านๆถ้ากินไม่ได้บอกนะบังพร้อมจะจัดอย่างอื่นให้กินแทนบังเน้นคำว่าจัดพลางหัวเราะในลำคอโอ้โหของโปรดเลยครับบังที่กรุงเทพหากินยากนะเนี่ยต้องทำเองถึงจะได้อรรถรสอังคารตาโตพลางชี้นิ้วถามชื่อเมนูด้วยความตื่นตาตื่นใจนี่ไงน้ำพริกบูดูสูตรเด็ดอันเนี้ยผักลวกส่วนนี้อีแกแวกับอีแกตาแมบอกไปเราก็คงไม่รู้จักหรอกมั่งว่ามันแซ่บขนาดไหนบังก็หยิบตาให้หนึ่งทีขณะส่งชิ้นปลาให้รู้สิครับแค่ไม่รู้ชื่อเฉยๆแต่รู้ว่ามันคือปลาทอดที่ดูกรอบนอกนุ่มในมากอังคารยิ้มกริ่มตักน้ำพริกบูดูราดข้าวคำใหญ่ก่อนจะชี้ไปที่ผักสดที่วางข้างๆอันนี้ผมรู้ไม่ต้องบอกสตอใช่ไหมครับผมชอบมากแต่กินแล้วปากมันจะเหม็นนะบังอังคารหัวเราะร่าปากเหม็นนะเรื่องเล็กแต่ถ้าตดออกมานี่สิเหม็นไปถึงหน้าปากซอยเลยนะบังหัวเราะเสียงดังลั่นจนคนข้างบ้านเริ่มชะเง้อคอมองว่าสองคนนี้เขาทำอะไรกันถึงขำกันขนาดนี้อังคารวางช้อนลงครู่หนึ่งมองหน้าบังด้วยสายตาจริงจังแต่ปนขี้เล่นถามจริงนะบังคนดีๆอย่างบังเนี่ยยังไม่มีคนดูแลอีกเหรอครับนึกว่าจะถามเรื่องยากบังเคยมีครอบครัวแล้วล่ะมีลูกชายคนหนึ่งตอนนี้ก็น่าจะ8 ขวบได้แม่แกทิ้งไปตั้งแต่ลูกยังเล็กโน่นหนีไปกับเฒ่าแก่ทุเรียนที่กรุงเทพเขาคงชอบคนมีตังค์นะบังพูดหน้าตาเฉยเหมือนไม่ได้ติดใจอะไรแล้วทำไมบังดูเฉยจังผมขอโทษนะที่ถามเรื่องส่วนตัวไม่เป็นไรหรอกครับเรื่องมันนานมาแล้วตอนนี้บังน่ะเบื่อผู้หญิงแล้วล่ะไอ้ใหญ่ๆยาวๆน่ะไม่ชอบแต่ดันไปชอบกินเล็กๆสั้นๆมากกว่า หมายถึงทุเรียนหมอนทองภูใหญ่ๆหรือจะเป็นทุเรียนก้านยาวน่ะบังว่ามันไม่อร่อยเท่าทุเรียนพื้นเมืองลูกเล็กๆสั้นๆหรอก โจโหน่าเสียดายจังครับของดีๆมีในมือแต่ไม่ได้ใช้แล้วบังไม่อยากลองใช้งานมันบ้างเหรอครับอังคารส่งสายตาเชื่อมหวานกลับไปราวกับจะท้าทายก็อยากใช้นะแต่บังยังหาคนช่วยใช้ไม่เจอเลยเนี่ยสิบังส่งสายตาเจ้าเล่ห์จ้องลึกเข้าไปในตาอังคารยิ้มมุมปากอย่างมีเล่ห์ไสนถ้ามีคนอาสาช่วยใช้ล่ะครับบังจะมีรางวัลอะไรให้เขาบ้างครับอังคารตอบกลับทันควันแววตาสั่นระริกเหมือนรู้ใจกันรางวัลเหรอมีเพียบเลยล่ะทั้งทุเรียนภูแน่นๆก้านยาวๆก็มีหรือจะรับเงาะกลมๆ2 ลูกใหญ่กินอิ่มและที่เด็ดที่สุดนะบังมีน้ำสับปะรดคั้นสดไหลเยิ้มหวานฉ่ำรอให้มาชิมพอจะสู้ไหวไหมล่ะอังคารบังขยับตัวเข้าไปอีกนิดสายตาจดจ้องเหมือนเสือที่เจอเหยื่อถูกใจโหฟังดูน่าลุ้นนะครับบังงั้นคืนนี้ผมขอสัก3 ชุดจะไหวไหมล่ะครับ
อังคารหัวเราะร่วนพลางกระพริบตาให้ท่ามกลางบรรยากาศในบ้านที่เริ่มจะร้อนขึ้นกว่าเดิมทั้งที่ฝนเพิ่งจะตกไปอาบูเดินทำเพลงกลับมาในสภาพเหงื่อซิกกล้ามเนื้อใต้เสื้อยืดบางๆขึ้นรูปชัดเจนเสียงตะโกนมาแต่ไกลอังคารเย็นนี้บ้านผู้ใหญ่เขามีงานเข้าสุนัตลูกชายเขาชวนพวกเราไปกินเลี้ยงไปด้วยกันนะเว้ยเองยิ่งต้องไปเพราะเป็นญาติทางโน้นเขาด้วยอังคารหยุดมือจากกระดงสมุนไพรเงยหน้ามองพลางปาดเหงื่ออะไรคือเข้าสุนัตครับปังอาบูยิ้มกริ่มสายตาเล่เจ้าเล่มองต่ำลงไปนิดๆอธิบายง่ายๆนะก็คือพอโตได้ที่พ่อแม่เขาก็จะเชิญหมอมาคลิปหนังหุ้มส่วนปลายออกไงเพื่อให้สะอาดสะอ้านเปิดหน้าเปิดตาให้พร้อมใช้งานว่างั้นเถอะอาบูพูดพลางทำมือทำไม้ประกอบขยับนิ้วเป็นจังหวะจนอังคารต้องรีบหลบสายตาอังคารหน้าขึ้นสีระเรืออ๋อค่อยไปค่ำๆแล้วกันครับบังวันนี้ผมต้องรีบบดสมุนไพรส่งกรุงเทพบังไปอาบน้ำพักผ่อนเถอะครับร่างกายเปียกโชกขนาดนั้นเดี๋ยวเป็นหวัดเอาครับโอเคงั้นพี่ไม่กลัวละแต่ระวังนะทำงานเพลินๆอย่าแอบเข้าไปลักหลับบังในห้องละ บังไม่ได้ล็อกประตูนะเว้ยอาบูหัวเราะร่วนเสียงดังลั่นพลางยักคิ้วให้หนึ่งทีก่อนจะเดินผิวปากเข้านอนทิ้งให้อังคารยืนอึ้งกับคำหยอกณงานเลี้ยงบ้านผู้ใหญ่บ้านตอนเย็นหลังจากอาบูกับอังคารทักทายพ่อผู้ใหญ่เสร็จเขาทั้งสองนั่งล้อมวงกินข้าวจนอิ่มหนำสำราญหลังจากอิ่มแล้วกับของคาวหวานทั้งคู่ก็นั่งอยู่มุมมืดๆที่ลมพัดโชยเย็นสบายอังคารมือไม้เริ่มไม่อยู่สุขแกะห่อใบตองออกอย่างตั้งใจบังอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับทำไมกลิ่นมันหอมเย้ายวนแถมรสชาติยังหวานติดปลายลิ้มอร่อยจนหยุดไม่ได้เลยครับอาบูมองดูอังคารที่เคี้ยวตุ้ยๆจนน้ำหวานเยิ้มติดมุมปากนั่นน่ะเขาเรียกตาแปรหรืออีกอย่างหนึ่งเขาเรียกข้าวหมาดอย่ากินเพลินละไอ้หนุ่มเห็นหวานๆแบบนั้นฤทธิ์มันร้ายนะเดี๋ยวมันจะพามึนจนลุกไม่ไหวนี่มันน้องสาโทชัดๆนะจะบอกให้แต่มันหวานหอมมากเลยครับปังผมไม่เคยกินอะไรที่นุ่มละมุนลิ้นขนาดนี้มาก่อนเลยครับอังคารพูดพลางเลียริมฝีปากตัวเองเบาๆอย่างลืมตัวอาบูลอบกลืนน้ำลายมองท่าทางนวลเนียนของคนตรงหน้าคนที่นี่เรียกตาแปรถ้าคนกรุงอย่างเองก็น่าจะเรียกสาโทมั้งเห็นเองกินเอาแบบนั้นไม่คิดจะป้อนบังบ้างเหรอของอร่อยแบบนี้ต้องกินด้วยกันถึงจะถึงรสถึงชาติทั้งคู่นั่งเบียดกันกินไปคุยไปความหวานของข้าวหมากเริ่มเปลี่ยนเป็นความร้อนรุ่มในอกหน้าเริ่มแดงกำ่ำหูเริ่มอื้ออึงด้วยฤทธิ์แอลกอฮอล์อ่อนๆที่หมักจนได้ที่อาบูเสียงเริ่มพร่ากระซิบข้างหูดึกแล้ววะบังเริ่มจะทรงตัวไม่อยู่หัวมันตึบๆยังไงไม่รู้เรากลับไปนอนกันดีกว่าไหมเอ็งเวลาลุงผู้ใหญ่สิแล้วเราจะได้กลับไปหาอะไรแก้เซ็งทำที่บ้านเราต่ออังคารพยักหน้ารับอย่างว่าง่ายสายตาเชื่อมเยิ้มจ้องมองบังอาบูอยู่พักหนึ่งก่อนจะฝืนกายลุกขึ้นเดินโซเซไปหาผู้ใหญ่บ้านทิ้งให้บังอาบูมองตามแผ่นหลังบางด้วยแววตาที่มีเลสไนลึกซึ้งเกินกว่าพี่น้องทั่วไปจะพึงมีหลังจากที่ทั้งสองกลับมาถึงบ้านต่างคนต่างอาบน้ำผลัดผ้าให้กายสบายตัวเพื่อเตรียมจะเข้านอนอาบูนั่งรออยู่ที่โต๊ะทำงานในมือมีแก้วนม2 แก้วที่ส่งกลิ่นหอมละมุนโชยออกมาอังคารมานั่งตรงนี้ก่อนสิบังชงนมมาให้กินก่อนนอนอุ่นๆจะได้หลับสบายหายเมายังอาบูถามด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเอ็นดูปนกระหายเล็กๆในทีเดินเข้ามาซุดกายลงนั่งข้างๆไหล่เบียดไหล่จนสัมผัสได้ถึงไออุ่นก่อนจะยกแก้วนมขึ้นจิบช้าๆใครว่าผมเมาผมไม่ได้เมานมนี้หวานจังเลยนะครับเขาไม่ได้พูดเปล่าแต่กลับช้อนสายตามองอาบูด้วยหางตาอย่างมีจริตอย่างอื่นของบังก็หวานเหมือนกันนะจะลองชิมไหมล่ะอาบูโน้มตัวเข้าใกล้จนลมหายใจรดรินสายตาวาวโรดด้วยเลสไนที่ปิดไม่มิดเคยชิมนะกล้วยไข่แถวกรุงเทพมีให้เลือกเยอะแยะเขาหลุดหัวเราะหึในลำคอก่อนจะทิ้งระเบิดลูกใหญ่แต่สับปะรดที่นี่ผมยังไม่เคยกินอังคารยิ้มบางๆแล้วเปลี่ยนโหมดถามเสียงนุ่มบังอยู่คนเดียวไม่เหงาหรอครับทำไมไม่หาคู่สักคนมาอยู่เป็นคนรู้ใจบ้างแววตาที่เคยกลุ้มกลิ่มกลับหม่นแสงลงวูบหนึ่งบังเคยรักเมียบังมากที่สุดไม่คิดว่าชาตินี้จะรักใครได้เท่านี้อีกทั้งคำพูดและการกระทำเขามันทำให้เราเชื่อใจ
แต่แล้ววันหนึ่งเขาก็ทิ้งบังไปไม่ลาสักคำไม่โทรหาไม่คิดถึงลูกเลยสักนิดน้ำตาใสหยดเริ่มคลอเบ้าบังสัญญากับตัวเองไว้ว่าจะไม่ขอมีความรักอีกต่อไปเฮ้ยพี่ผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจจะรื้อฟื้นเรื่องเก่าอังคารรีบขยับเข้าไปชิดจนไร้ช่องว่างโอบกอดบังอาบูไว้แน่นช่างมันเถอะบังดำเนินชีวิตต่อไปผมมาอยู่เป็นเพื่อนแล้วไงมันต้องมีความสุขสิจริงไหมอย่าเศร้าไปเลยสงสัยเป็นเพราะฤทธิ์ตาแปรแน่ๆเลยที่ทำให้บังขี้แย่เขาปลอบพลางกระชับอ้อมกอดที่เอวแน่นขึ้นจนสัมผัสได้ถึงสัดส่วนของกันและกันที่บังเศร้าเพราะสงสารลูกหรอกแต่ตอนนี้ทุกอย่างลงตัวแล้วพี่แค่ส่งเสียเลี้ยงดูตามหน้าที่และที่สำคัญณตอนนี้พี่มีเพื่อนแล้วนี่ไงเพื่อนที่รู้ใจแล้วจะเป็นเพื่อนที่รู้กายด้วยดีไหมอาบูยักคิ้วให้ทีหนึ่งอย่างท้าทายรู้กายยังไงผมไม่เข้าใจอังคารแกล้งทำหน้าซื่อตาใสทั้งที่ใจเต้นโครมครามนี่ไงรู้กายที่ข้อศอกเองทับมันอยู่นี่ไงมันกำลังขอความช่วยเหลืออยู่นะรู้ไหมสายตาของอบูหวานเยิ้มฉ่ำวาวด้วยฤทธิ์แอลกอฮอล์และอารมณ์ที่พลุ่งพล่านแล้วจะให้ช่วยยังไงดีล่ะครับอังคารยิ้มกว้างอย่างคนรู้ทันเกมอยากกินสับปะรดที่นี่ไม่ใช่หรอน้ำเยอะนะรับรองหวานถึงใจอาบูขยับเข้ามากระซิบข้างหูคืนนี้นอนห้องบังนะเดี๋ยวบังจะปอกสับปะรดให้กินจะกินกี่ลูกดีแลดูสับปะรดลูกใหญ่นะครับน้ำคงจะหวานฉ่ำน่าดูบังช่วยแกะให้ผมกินหน่อยนะคืนนี้ผมจะทานทั้งคืนเลยในห้องนอนของอาบูเข้าสู่บรรยากาศในห้องนอนบรรยากาศยามดึกภายใต้หุบเขาที่เต็มไปด้วยต้นทุเรียนและต้นยางพาราทำให้อากาศเย็นอย่าเยือกเมื่อบานประตูปิดลงอาบูไม่รอช้ากึ่งลากกึ่งจูงอังคารเข้าสู่สังเวียนแห่งความหวานสับปะรดลูกโตถูกแกะออกอย่างชำนาญน้ำหวานเยิ้มชุ่มฉ่ำรินไหลยืดยาวออกมาจนอังคารต้องใช้ลิ้นแตะชิมเบาๆเพื่อซึมซับรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของอาบูกลิ่นหอมเย้ายวนชวนให้เขาต้องก้มลงสูดดมอย่างทนุถนอมแล้วใช้จมูกถูไถไปมาด้วยความโหยหาจะมาว่าช้าอยู่ใหญ่ลูกแรกต้องรีบจัดการให้ไวน้ำไหลเยิ้มไปหมดแล้วเนี่ยอังคารพูดจบอาบูก็จัดการส่งสับปะรดเข้าปากอังคารเมื่อได้รับรสชาติที่โหยหาก็ไม่รอช้ารีบดูดซับกลืนกินอย่างกระหายเลือดในกายฉีดพล่านจนตาหวานเยิ้มส่งเสียงครางฮือในลำคอด้วยความซ่านใจอาบูมองภาพนั้นด้วยความภาคภูมิใจมือหนาลูบไล้ไปตามไรผมของอีกฝ่ายพลางหลับตาพริ้มมันต้องอย่างนี้สิอังคารเอ้ยเอ็งเก่งจริงๆบังจะเลี้ยงไหวไหมเนี่ย เขาหัวเราะหื่ในลำคอขณะที่เสียงจุ๊บจับจุ๊บจับจากการลิ้มรสความหวานดังระงมไว้ทั้งห้องเป็นจังหวะหนักเบาบวกกับเสียงกระเสาของอาบูเบาๆอังคารสับปะรดลูกนี้จะหมดแล้วเหลือชิ้นสุดท้ายแล้วเร็วเข้ารีบกินเร็วๆเอากลืนเลยกลืนเลยกลืนมันลงไปหมดแล้วมันหมดแล้วดีมากเด็กดีสิ้นเสียงกระตุ้นอังคารก็จัดการกลืนชิ้นส่วนสุดท้ายลงคออย่างอร่อยน้ำหวานที่หลงเหลือซึมที่มุมปากเขาใช้ลิ้นเลียเก็บความหวานนั้นอย่างเสียดายก่อนจะเงยหน้าสบตากับอาบูที่นอนหอบหายใจรวยรินบังบูไหวหรือเปล่าครับที่จะปอกลูกต่อไปให้ผมกินอังคารส่งยิ้มของผู้ชนะบังขอพักเอาแรงแป๊บหนึ่งเดี๋ยวปอกให้กินใหม่นะใจเย็นๆคืนนี้มีให้กินทั้งคืนมือไม้บังยังสั่นเลยนานแล้วที่ไม่ได้ปอกให้ใครกินแบบเนี้ยเองเนี่ยคนแรกในรอบ5 ปีเลยนะที่บังยอมแกะให้กินมันยังใหม่อยู่นะเดี๋ยวลูกที่2ที่3ที่4บังจะแกะให้ติดกันเลยเตรียมท้องไว้ให้ดีเถอะตลอดทั้งคืนนั้นห้องนอนที่เคยเงียบเหงากลับอบอวลไปด้วยกลิ่นข้าวหวานของสับปะรดลูกแล้วลูกเล่าอาบูตั้งอกตั้งใจปอกส่วนอังคารก็ตั้งใจทานอย่างไม่รู้จักอิ่มจนลืมสิ้นซึ่งวันเวลาที่ล่วงเลยไป
บรรยากาศสายๆของวัน แสงแดดอุ่นๆส่องผ่านปลายยอดไม้ลงมายังหน้าบ้าน อาบูนั่งทอดถอนใจอยู่บนรางไม้ยาวหน้าบ้าน สภาพเพิ่งตื่นนอนยังไม่ได้ผ่านน้ำเสียงทักทายขี้เล่นดังมาจากด้านหลัง อังคารเดินยิ้มกริ่มเข้ามาอ้าวบังทำไมยังไม่อาบน้ำอีกครับเนี่ยหรือว่าติดใจกลิ่นอะไรค้างคืนอยู่ อาบูหันมามองด้วยสายตาอ่อนระอาแต่ปนเอ็นดู จะให้บังอาบน้ำได้ยังไงเมื่อคืนเองทำอะไรไว้ล่ะบังปอกสับปะรดให้กินทั้งคืนนิ้วถลอกปอกเปิกไปหมดแล้วเนี่ยแดงช้ำไปหมดถ้าโดนน้ำแล้วก็รับรองว่าแสบสะดุ้งแน่ๆต้องรอให้หายระคายเคืองก่อนค่อยว่ากันบังยิ้มหน้าแห้งๆพลางลูบปลายนิ้วตัวเองเบาๆอังคารหัวเราะร่าพลางขยับเข้าไปใกล้จริงเหรอครับบังสงสัยโดนฟันโดนขนสับปะรดรูดเข้าออกแรงไปหน่อยโทษทีนะก็ใครแหละขยันขยอให้ผมกินปอกแล้วปอกอีกจนผมปฏิเสธไม่ลงพอเขาเสนอมาผมก็ต้องจัดให้สิครับกระซิบข้างหูอีกอย่างผมคงติดใจเขาแล้วแหละทั้งอร่อยทั้งหวานน้ำงี้ไหลเยิ้มเต็มไม้เต็มมือไปหมดผมนี่ซัดเรียบจนหยดสุดท้ายเลยนะบังเสียงหัวเราะเบาๆแต่สายตาของอังคารนั้นบ่งบอกถึงผู้ชนะอาบูหน้าแดงซ่านรีบโบกมือดักคอวันนี้พอก่อนนะงดบังไม่ไหวจะแกะจะแงะให้เองกินแล้วอีกอย่างสับปะรดวันนี้มันยังไม่สุกดีรอมันง่อมกว่านี้หน่อยค่อยว่ากันแต่ตอนนี้แสบจังเลยจะอาบน้ำรอดไหมเนี่ยอังคารตบไหล่เบาๆอาบเถอะครับแผลแค่นี้ไกลหัวใจหรือถ้าบังไม่ไหวให้ผมช่วยถูให้ไหมล่ะทั้งสองนั่งหยอกล้อกันสักพักก่อนจะแยกย้ายอาบูเดินหน้าแห้งเข้าห้องน้ำไปแม้จะแสบแปลบๆที่ปลายนิ้วจากการจัดหนักๆเมื่อคืนแต่ในใจกลับลิ้งโลดอย่างบอกไม่ถูกมันคือความทรมานที่แฝงไปด้วยความหวานลึกล้ำส่วนอังคารก็เดินไปเช็คสมุนไพรที่ตากไว้ด้วยท่าทางอารมณ์ดีชีวิตของพวกเขาดำเนินไปเช่นนี้ในทุกๆคืนอาบูไม่เคยปล่อยให้ปากของอังคารต้องว่างเว้นมักจะมีของดีมากระแทกปากอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นมังคุดเนื้อขาวเงาะขนยาวทุเรียนกลิ่นแรงหรือกล้วยหอมลูกโตจนอังคารมีความสุขจนล้นปรีทว่าความสุขมักผ่านไปไวอังคารต้องกลับกรุงเทพในเดือนหน้าอาบูใจหายหวาวเมื่อนึกถึงวันที่ไม่มีใครมานั่งรอชิมผลไม้ของเขาส่วนอังคารเองก็ใช่ว่าอยากจะไปแต่งานในเมืองหลวงมันค้ำคออยู่แล้ววันจากลาก็มาถึงณสถานีรถไฟในตัวเมืองทั้งสองสวมกอดกันแน่นท่ามกลางผู้คนกลิ่นอายความเศร้าคละคลุ้งพอๆกับความโหยหาอังคารกลับกรุงเทพไปแล้วอย่าลืมคิดถึงบังนะอย่าลืมรสชาติที่นี่ล่ะคิดสิครับบังใครจะลืมลงได้กินผลไม้สดๆจากโคนต้นทุกคืนหวานฉ่ำถูกใจขนาดนั้นจะลืมได้ยังไงบังก็เหมือนกันนะอย่าไปแกะสับปะรดให้ใครกินมั่วซั่วล่ะเก็บแรงไว้แกะให้ผมกินคนเดียวก็พอบังบอกแล้วไงว่าจะแกะจะแงะให้เองคนเดียวเท่านั้นคนอื่นไม่มีสิทธิ์ได้ชิมหรอกเชื่อใจบังได้แล้วเองจะลงมาหาบังอีกเมื่อไหร่อังคารยิ้มกว้างก็น่าจะตอนสมุนไพรบดชุดนี้หมดครับประมาณ2 เดือนเห็นจะได้โอ้โหนานจังบังจะขาดใจตายก่อนไหมเนี่ยเอาน่ะอดเปรี้ยวไว้กินหวานไงครับ2 เดือนเองอังคารโน้มตัวลงกระซิบงั้นคราวหน้าผมจะทำข้าวเหนียวถั่วดำให้บังกินโอเคไหมรับรองว่าดำข้นมันถึงใจแน่นอนอังคารส่งสายตายิ้มหวานมีเล่ห์ไสนจนอาบูถึงกับตาโตอาบูใจเต้นแรงพูดจริงนะลงมาแล้วต้องทำให้กินจริงๆนะบังจะตั้งตารอวันนั้นวันที่จะได้กินข้าวเหนียวถั่วดำฝีมือเองอังคารกระยิบตาให้เป็นอันรู้กันแน่นอนครับแต่ผมต้องกลับไปซ้อมมือก่อนนะว่าทำยังไงให้บังกินแล้วติดใจจนลุกไม่เหลือเสียงหัวเราะของทั้งคู่ดังเบาๆหลังจากรถไฟขบวนเหงาเคลื่อนตัวออกไปบังอาบูขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านด้วยหัวใจที่ว้าวุ่นแต่ความเศร้านั้นอยู่ได้ไม่นานเพราะเขารู้ดีว่าอีก2 เดือนข้างหน้าข้าวเหนียวถั่วดำรสเลิศกำลังรอเขาอยู่และเรื่องราวความรักลับๆในสวนผลไม้ใต้แห่งนี้ก็ยังคงดำเนินต่อไปอย่างชุ่มฉ่
กับอาบูคนสวนใต้ ผลไม้หอมหวานน้ำเยิ้มน่าชิม วิตามินมากหลายบายบายชาวสวน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม FC ทุกท่าน สามารถสนับสนุนช่องเพื่อขับเคลื่อนทำเรื่องต่อไป และเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Don Story LGBT เพื่อสร้างผลงานที่ดีออกมาให้ได้รับชมอีก ช่องทางการช่วยเหลืออยู่ใต้คลิปที่คอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ ตื่นมาดูหมอกลงบางโพรงชีวิตคนบ้านป่าอย่างฉันเรื่อยมา ปลูกทุเรียนหมอนทองริมเขา การยาวหวานหอมจนใครก็กล่าว เหงื่อทุกหยดกริ่งลงกับเรื่องราว ไม่เคยคิด